ของการออกแบบการวิจัยก็จะขอยกตัวอย่างการปฏิบัติการออกแบบการวิจัยเพื่อให้ท่านได้มองเห็นภาพรวมของการออกแบบการวิจัยทั้งหมดผู้วิจัยมักจะแนะนำให้ใช้ตารางในการออกแบบการวิจัยซึ่งจะทำให้มองเห็นขั้นตอนและความสอดคล้องขององค์ประกอบในการออกแบบการวิจัยทั้งหมดตัวอย่างการออกแบบการวิจัยเรื่องผลของการใช้นิทานเบญจศิลป์เพื่อส่งเสริมความเป็นคนดีของเด็กปฐมวัยในตารางจะประกอบด้วยคำถามการวิจัยตัวแปรแหล่งข้อมูลวิธีการเก็บข้อมูลเครื่องมือการวิเคราะห์ข้อมูลคำถามการวิจัยที่ว่าเมื่อนำนิทานเบญจศิลป์ไปทดลองใช้ในการส่งเสริมเด็กปฐมวัยแล้วเด็กปฐมวัยมีพฤติกรรมของคนดีเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรซึ่งตัวแปรในการวิจัยความเป็นคนดีผู้วิจัยได้นิยามว่าประกอบด้วยความเมตตากรุณาความมีวินัยความเอื้อเฟื้อความกตัญญูซึ่งแหล่งข้อมูลก็คือเป็นเด็กปฐมวัยวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนื่องจากเป็นการวิจัยเชิงทดลองฉะนั้นจึงนำนิทานเบญจศิลป์ไปเล่าให้เด็กปฐมวัยฟังทุกวันวันละ20นาทีในตอนเช้าเป็นเวลา12สัปดาห์จากนั้นสังเกตพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความเป็นคนดีตามโครงสร้างของตัวแปรที่กำหนดไว้เครื่องมือในการวิจัยก็คือเป็นนิทานเบญจศิลป์ซึ่งเป็นเครื่องมือในการทดลองส่วนเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลคือแบบสังเกตพฤติกรรมความเป็นคนดีการวิเคราะห์ข้อมูลใช้วิธีการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของคะแนนพฤติกรรมความเป็นคนดีจากการสังเกตโดยเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้นิทานเบญจศิลป์โดยใช้สถิติเชิงพรรณนาคือความถี่ค่าเฉลี่ยของคะแนนพฤติกรรมในเรื่องของการเป็นคนดีนอกจากนี้ผู้วิจัยยังศึกษาพฤติกรรมความเป็นคนดีของเด็กปฐมวัยโดยแหล่งข้อมูลคือเป็นผู้ปกครองของเด็กปฐมวัยซึ่งผู้วิจัยจะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ผู้ปกครองของเด็กปฐมวัยที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมความเป็นคนดีของเด็กปฐมวัยในด้านความเมตตากรุณาความมีวินัยความเอื้อเฟื้อความกตัญญูที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากได้รับฟังนิทานแล้วโดยใช้เครื่องมือคือแบบสัมภาษณ์พฤติกรรมของเด็กและนอกจากนี้ผู้วิจัยยังต้องการสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองต่อนิทานซึ่งก็จะใช้วิธีการสัมภาษณ์เช่นกันซึ่งข้อมูลเชิงคุณภาพที่ได้จากการสัมภาษณ์จะใช้วิธีการวิเคราะห์เนื้อหาสรุปได้ว่าการออกแบบการวิจัยเป็นขั้นตอนที่นักวิจัยได้กำหนดแนวทางเพื่อหาคำตอบในการตอบคำถามการวิจัยให้มีความถูกต้องเชื่อถือได้ซึ่งการออกแบบการวิจัยสิ่งที่ควรคำนึงถึงอันดับแรกคือคำถามการวิจัยคืออะไรการออกแบบการวิจัยเป็นการวางแผนขั้นตอนการวิจัยเพื่อให้ได้ผลการวิจัยที่ถูกต้องสอดคล้องกับคำถามการวิจัยอันประกอบด้วยการออกแบบการวัดตัวแปรการออกแบบการเก็บรวบรวมข้อมูลการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลผลของการออกแบบการวิจัยทำให้ได้แบบการวิจัยหรือเรียกว่า Research Design ซึ่งเปรียบเสมือนแบบแผนที่บอกให้นักวิจัยทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรด้วยวิธีการใดกับใครต้องระมัดระวังควบคุมปัจจัยใดบ้างที่จะส่งผลต่อความถูกต้องเชื่อถือได้ของผลการวิจัยลักษณะของการออกแบบการวิจัยที่ดีมีประสิทธิภาพควรมีแนวทางการหาคำตอบของปัญหาการวิจัยได้อย่างแท้จริงสามารถควบคุมตัวแปรทั้งตัวแปรต้นที่ต้องการศึกษาและตัวแปรที่ไม่ต้องการศึกษารวมทั้งศึกษาตัวแปรตามอันเป็นผลจากตัวแปรต้นซึ่งเรียกว่ามีความเที่ยงตรงภายในและมีความเที่ยงตรงภายนอกคือผลของการวิจัยสามารถสรุปอ้างอิงไปสู่ประชากรได้